วันนี้เรามาดูการปะยางนะคะนี่ติ๊กการยางเราไปดูอุปกรณ์ข้างหลังรถกันค่ะนี่นะคะเป็นปั๊มลมแล้วก็อุปกรณ์มากมายหลังรถนี่นะคะ ก็ดูทำนี่นะคะนี่นะคะยางที่ถอดมายางรถตักนะคะนี่ค่ะยางไหนสูบลมเจอรอยรั่วตรงนี้ครับเกิดจากยางข้างในมันกัดยางในแผ่นรองข้างในซึ่งยางตัวนี้สึกจะรองแผลมาใหญ่มากตรงนี้ครับใช้น็อตเขาเรียกว่ากู๊ดน็อตเดี๋ยวจะเป็นการปะยางในต่อรอยรั่วทำแผลให้สะอาดทากาว
รอกาวแห้งเสร็จแล้วก็ใช้แผ่นปะในข้างหลัง นี่ค่ะติ๊กการยาง ยางรั่วเรียกใช้บริการได้ครับติ๊กการยาง นี่ค่ะต่อไปก็กาวแห้งแล้วนะคะ ใช้แผ่นปะเศษฝุ่นอยู่ข้างในเยอะมาก ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่น นี่ค่ะเยอะ นี่คือเครื่องดูดฝุ่นผลิตโดยร้านติ๊กการยาง ฝุ่นมีเท่าไหร่ออกหมดเกลียน นะคะแล้วก็เอายางในใส่เข้าไปในยาง เดี๋ยวอัดลมก่อนปั๊มลมก่อนไปดูตัวปั๊มลมก่อนอัดลมเข้าไปหน่อยเพราะให้มันลมยางข้างในยางมันตึงนะคะเริ่มป่องขึ้นมาแล้วนะ